ฮัลโหลฮัลโหลว้าวฮู้ว้าวฮ่าฮ่าฮู้ฮู้ว้าวว้าวว้าวโอ้ my god ว้าฮ่าฮ่าว้าวฮู้ฮู้เดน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 ฮ่าฮ่าว้าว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 วู้ฮู้ว้าวเต้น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 ว้าวว้าววู้ฮู้ว้าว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 วู้ฮู้ว้าวฮ่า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 ฮู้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 ฮ่าฮ่าฮู้ฮู้ว้าวฮู้ฮู้ว้าวว้าวว้าวเป็นเด่นเด่นเด่นฮู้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 เด่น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 ฮู้ฮู้ว้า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 ฮ่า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 ฮู้ฮู้ว้าฮ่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 าว้าวโอ้โหว้าวโอ้โหว้าวเต้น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 โอ้โหฮ่าเต้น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 โอ้โหว้าวโอ้โหโอ้โหโอ้โหเป็นเต้นเต้นโอ้โหว้าวว้าวพินเทเฮ้เฮ้โอ้โหว้าวว้าวว้าวโอ้โหว้าวว้าวว้าวเด่นเด่นฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โหเด่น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 ว้าวโอ้โหฮ่าฮ่าโอ้โหฮ่าฮ่าแปมแปมแปมโอ้โหฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โหโอ้โหโอ้โหฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โหโอ้โหฮ่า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 โอ้โหฮ่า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 โอ้โหว้าวว้าวว้าวฮู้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 
ฮ่าฮ่าฮู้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 แปมแปมแปมฮู้ฮู้ว้าวโอ้โหโอ้โหว้าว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 วู้ฮู้วู้ฮู้ฮ่าฮ่าฮ่าแดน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 วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้ว้าวฮ่าฮ่าแดนแดนแดนฮู้ฮู้ฮู้แปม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 ฮู้ฮู้ฮู้ฮ่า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 ว้าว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 เฮ้มว้าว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 ฮู้ฮู้แบรนด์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 ว้าวว้าวว้าวฮู้ฮู้อ่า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 ว้าวว้าวฮ่าฮ่าฮู้ฮู้ว้าวว้าวว้าวฮ่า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 แดงว้าวฮู้ฮู้แดงแดง